ก็ต้องบอกเลยว่าพบกับสินค้าใหม่จากทาง Logitech G เรามาดูกันเลยดีกว่านี่ครับผม Logitech G Pro X 60นะครับผมหรือคีย์บอร์ด 60% นั่นเองต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นคีย์บอร์ด 60 ตัวแรกจากทาง Logitech G สวิชคีย์บอร์ดตัวนี้คือสวิชแท็กทายแล้วต้องดูนี่ฮะดีไซน์ของเขาเรียบหรูดูแพงและนี่ความเป็นกิมมิคเล็กๆถ้าเป็นตัวสีดำตัวคีย์แคปซ้ายบนเนี่ยมันก็คือจะเป็นสีขาวถ้าเป็นตัวสีขาวก็จะเป็นสีดำถ้าเพื่อนๆซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้มันจะมาพร้อมกับกระเป๋านี่เลยนะครับผมเป็นตัวบอดี้นะครับให้เราพกพาสะดวกเดินทางไปไหนพกคีย์บอร์ดไม่ต้องกลัวตกแล้วก็ใครที่อยากจะจับจองกันนะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ Mercura ได้เลยนะครับวันนี้ผมจับจองแล้วเพื่อนๆจับจองกันหรือยังครับแกดเจ็ตที่ใช่ยังไงก็เมอร์คิวล่า